สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการถักเปียแบบง่ายๆนะคะวัสดุที่ใช้นะคะไหมพรมตามที่ต้องการเลยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะปูใช้ไหมพรมขนาด4 พายนะคะ4 พื้นนะคะแล้วก็เข็มโครเชต์ค่ะของทิวลิปเบอร์3/0นะคะค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะคะรบกวนเพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำผลงานในคลิปถัดไปด้วยนะคะหากพร้อมกันแล้วนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะทำปมไหมกันก่อนนะคะค่ะใน1ช่วงลายนะคะจะประกอบด้วย5หลักนะคะแล้วก็บวกกับโซ่หัวกับท้ายไปอย่างละ1นะคะเป็น5 บวก 2นะคะในคลิปนี้นะคะจะใช้ทั้งหมด20โซ่นะคะบวกหัวท้ายอีก2เป็น22โซ่นะคะให้เราถักโซ่เพิ่มขึ้นไป22เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22เมื่อได้โซ่ทั้งหมด22โซ่แล้วนะคะจากนั้นนะคะให้เรานับโซ่ลงมา4โซ่นะคะเพื่อเว้นค่ะ1 2 3 4ได้แล้วนะคะให้เราทำการพันหัวเข็มค่ะพอ1คอนะคะลงไปในหลักของโซ่ที่4ที่เรานับไว้นะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำพอ1คอต่อไปอีกนะคะ3หลักถัดไปค่ะค่ะใน1ช่วงลายนะคะเราจะใช้5หลักนะคะนับจากโซ่ด้วยนะคะเป็น5นะคะ1 2 3 4 5ใช้พอ1คอ5หลักจากนั้นนะคะเราจะทำโซ่ขึ้นไปอีก10โซ่นะคะเพื่อที่จะทำเปียนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเมื่อได้10โซ่แล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาเข็มนะคะมาจิ้มที่ตรงหลักของพอ1คอหลักสุดท้ายของลายนะคะจะเห็นเป็น2ห่วงตรงนี้นะคะเอาเข็มจิ้มเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะลอดผ่านห่วงทั้งหมดมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะก็จะได้เป็นโซ่ที่เราจะไว้ทำเปียนะคะจากนั้นนะคะให้เราทำพอ1คอในชุดลายที่2นะคะ5ครั้งในหลักถัดไปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปอีก10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะจากนั้นนะคะเราเอาเข็มมาจิ้มนะคะตรงหลักสุดท้ายที่ทำพอ1คอไว้นะคะตรงนี้นะคะ2ห่วงนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยค่ะ
ค่ะก็จะได้เป็นเปียที่สองของเรานะคะจากนั้นนะคะเราทำลายชุดที่3ต่อเลยนะคะโดยการทำพอ1คอค่ะลงไปอีก5หลักนะคะ1 2 3 4 5จากนั้นถักโซ่ขึ้นไปอีก10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็มาจิ้มที่2ห่วงของหลักสุดท้ายนะคะของพอ1คอค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยนะคะแล้วก็จะได้เปียแบบนี้นะคะในลายถัดไปนะคะเราก็ทำพอ1คออีก5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะในแถวที่1ลายของเราที่ได้นะคะในแถวที่2ของเรานะคะจะขึ้นต้นด้วยโซ่1ค่ะจากนั้นก็พลิกงานนะคะเราจะทำคอทอนะคะทุกหลักค่ะเริ่มต้นคอทอที่1นะคะที่หลักนี้นะคะอันนี้เป็นคอทอหลักที่1นะคะ1 2 3 4ค่ะ1ช่วงลายนะคะบวกกับโซ่1หลักนะคะจะเป็น5หลักนะคะบวกคอทออีก4เป็น5หลักนะคะทีนี้ช่วงลายที่2นะคะให้เราพับโซ่อันเนี้ย10โซ่เนี้ยไปด้านหลังก่อนนะคะแล้วก็เริ่มทำคอทอหลักที่1ที่ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะทำคอทอค่ะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็ถัดไปนะคะพับโซ่ลงไปค่ะทำคอทอหลักที่1ของชุดถัดไปนะคะตรงนี้นะคะ5คอทอค่ะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็พับโซ่ลงไปนะคะคอทอชุดสุดท้ายนะคะเริ่มที่หลักนี้นะคะ1 2 3 4หลักที่5จิ้มลงไปที่โซ่หลักที่เป็นโซ่เริ่มต้นโซ่3นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำแถวที่3นะคะโดยการใช้โซ่3นะคะเป็นหลักแรกนะคะพลิกงานค่ะจากนั้นค่ะเราจะทำพอ1คอนะคะเพิ่มไปอีก4หลักนะคะบวกกับโซ่ที่เป็นหลักแรกเนี่ยค่ะเท่ากับ5หลักนะคะ1 2 3
สี่ค่ะบวกกับโซ่หนึ่งหลักนะคะเป็นห้านะคะจากนั้นทำ10โซ่ขึ้นไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็ให้เรามาทำซีที่ตรงนี้นะคะ2ห่วงของพ1คอหลักสุดท้ายเนี่ยค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านเลยค่ะจากนั้นนะคะทำพ1คอในชุดลายถัดไปนะคะอีก5หลักนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็โซ่10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็มาทำซีที่2ห่วงของหลักสุดท้ายนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3หลักเลยค่ะทั้ง3ห่วงเลยนะคะแล้วก็ในช่วงลายถัดไปนะคะทำพ1คออีก5ค่ะ1 2 3 4 5ตามด้วยโซ่10ค่ะค่ะมาซีที่ตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะพ1คออีก5หลักสุดท้ายนะคะจนจบแถวค่ะ1 2 3 4 5แถวที่3ของเราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะในแถวที่4นะคะก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำคอทอนะคะต่อไปในลายชุดแรกนะคะ4ครั้งค่ะโดยเริ่มหลักแรกคือหลักตรงนี้นะคะ1 2 3 4บวกกับโซ่ที่เราขึ้น1ไว้เป็น5หลักนะคะแล้วก็เราพับเปียนะคะลงไปด้านหลังนะคะทำคอทออีก5หลักนะคะเริ่มที่หลักแรกตรงนี้ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็พับเปียลงไปด้านหลังนะคะแล้วก็ทำคอทอในลายถัดไปนะคะอีก5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5ค่ะพับเปียลงไปค่ะทำคอทอชุดสุดท้ายนะคะอีก5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5ค่ะจากนั้นแถวที่5นะคะขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานค่ะลายเปียของเราจะได้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะสำหรับในแถวที่5แถวที่6นะคะแล้วก็แถว
ต่อไปนะคะ เราจะถักเหมือนกับแพทเทิร์นของแถวที่3และแถวที่4นะคะให้ได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะเริ่มต้นนะคะโดยการทำพอ1คอ4ครั้งนะคะโซ่10ค่ะพอ1คออีก5ครั้งนะคะโซ่10ค่ะพอ1คอ5ครั้งนะคะโซ่10ค่ะพอ1คออีก5ครั้งค่ะจากนั้นแถวที่6นะคะทำแพทเทิร์นเหมือนแถวที่4เลยค่ะโซ่1นะคะแล้วก็คอทออีก4ครั้งนะคะในช่วงลายแรกนะคะ2แล้วนะคะ3 4พับเปียลงไปด้านหลังนะคะก็ทำคอทออีก5นะคะ1 5พับเปียไปด้านหลังค่ะแล้วก็คอทอค่ะคอทออีก5ค่ะ4 5ก็ตรงนี้เลยนะคะเราได้ทั้งหมด6แถวแล้วนะคะลายเปียของเราก็จะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อเพื่อนๆถักได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวโซ่เพื่อทำเปียกันนะคะโดยเริ่มจากโซ่อันล่างสุดเลยนะคะใช้เข็มนะคะสอดห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวโซ่อันที่2นะคะลอดผ่านอันล่างขึ้นมานะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่โซ่อันที่2นะคะแล้วก็เกี่ยวโซ่อันที่3ลอดผ่านโซ่อันที่2นะคะแบบนี้ทำแบบนี้
จนครบทั้งหมดเลยนะคะค่ะทำทุกแถวทุกอันนะคะเราก็ได้ลายเปียง่ายๆแบบนี้นะคะใช้มือจัดสักนิดนึงนะคะดึงให้เท่าๆกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาเกี่ยวในแถวที่2ค่ะค่ะได้โซ่แถวที่2แล้วนะคะแถวที่3ทำเหมือนกันเลยค่ะเราได้โซ่ที่มาเกี่ยวกันเป็นเปียแบบนี้แล้วนะคะค่ะจากนั้นนะคะแถวถัดไปนะคะที่เราจะทำนะคะเราเริ่มต้นแถวจบนะคะด้วยโซ่3ค่ะจากนั้นพลิกงานกลับมาที่หน้าเปียของเรานะคะแล้วก็ทำพอ1คอค่ะทุกหลักเลยนะคะจนจบแถวค่ะเริ่มหลักแรกที่ตรงนี้นะคะเมื่อเราถักมาสุดแถวแล้วนะคะแถวถัดไปนะคะให้โซ่1นะคะแล้วก็ทำคอทอมาจนจบแถวเช่นเดียวกันค่ะเริ่มต้นหลักแรกที่หลักนี้นะคะคอทอค่ะจากนั้นนะคะเรามาทำแถวสุดท้ายปิดงานกันนะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะพลิกงานค่ะจากนั้นนะคะทำพอ1คอนะคะ3หลักนะคะถัดไปนะคะ1 2 3นี้นะคะ1 2
3ค่ะแล้วก็ทำพอ1คอนะคะโดยการให้เข็มนะคะมาเกี่ยวที่ปลายเปียห่วงเปียอันบนสุดนะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่หลักถัดไปที่เราจะทำพอ1คอค่ะจากนั้นนะคะทำพอ1คออีกครั้งหนึ่งค่ะลักษณะเดียวกันเลยนะคะเกี่ยวที่เปียอันบนสุดนะคะแล้วก็มาจิ้มเข็มที่หลักถัดไปนะคะทำพอ1คอค่ะจากนั้นนะคะทำอีก3พอ1คอค่ะที่หลักถัดไปนะคะ1 2 3นะคะตรงนี้นะคะ1 2 3จากนั้นทำพอ1คอนะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่โซ่ปลายเปียห่วงเปียอันสุดท้ายนะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาทำพอ1คอค่ะแล้วก็ทำพอ1คอในลักษณะเดียวกันนี้อีก1ครั้งค่ะเอาเข็มเกี่ยวที่ปลายเปียอันสุดท้ายนะคะแล้วก็มาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะทำพอ1คอค่ะจากนั้นนะคะทำพอ1คออีก3หลักนะคะ1 2 3นะคะในหลักถัดไป1ครั้งแล้วนะคะ2 3เราจะทำลักษณะแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะมาถึงพอ1คออันนี้นะคะเราจะใช้เข็มนะคะมาเกี่ยวที่ปลายเปียนะคะอันสุดท้ายนะคะแล้วก็จิ้มที่หลักถัดไปนะคะเพื่อทำพอ1คอค่ะจากนั้นทำพอ1คออีกครั้งหนึ่งค่ะโดยใช้เข็มจิ้มไปที่เปียสุดท้ายนะคะปลายเปียสุดท้ายแล้วก็จิ้มไปที่หลักถัดไปค่ะทำพอ1คอจากนั้นนะคะจะเหลืออยู่4หลักนะคะให้เราทำพอ1คอ4หลักปิดท้ายงานค่ะ1 2 3 4งานที่ได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะจัดเปียให้ไม่พลิกนะคะจัดทีละอันได้ค่ะสำหรับลายเปียลายนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะถักออกมาแล้วสวยดูดีนะคะเหมาะสำหรับที่เพื่อนๆจะนำไปสร้างชิ้นงานมากมายนะคะอย่างเช่นเสื้อนะคะกระเป๋านะคะผ้าห่มนะคะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกใช้นะคะไหมให้เหมาะกับชิ้นงานนั้นๆได้นะคะค่ะท้ายคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานในคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกไลค์นะคะทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะในการทำคลิปถัดไปค่ะ